สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนเควสเพื่อเรียนคาถาสะเดาะกรรวมไปถึงไซเควสที่เราคิดว่าน่าสนใจระหว่างรอการทดสอบอันถัดไปกันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะตอนเราไปคุยกับมิสเตอร์มูนพาลุงของโรงเรียนเขามีเรื่องให้เราช่วยนะคะโดยเขาขอให้เราดูที่รูปปั้นที่มีหินสีฟ้าเพราะพอเป็นเวลากลางคืนหินจะกลายเป็นสีฟ้าเรืองแสงและเมื่อเราเก็บหินรูปปั้นก็จะหายไปและเราสามารถทำได้ในเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะมิสเตอร์มูนอธิบายว่าหลังจากวันนั้นที่เราเจอเขาในหมู่บ้านรูปปั้นก็โผล่ขึ้นมาในฮอกสวอตและฮอกสมีธตรงนี้ขออนุญาตเก็บฟิลไกด์เพจนิดนึงนะคะดูเหมือนว่าบางคนแกล้งเขาวันนั้นเขาเจอกับบล็อกการ์ดหรือสิ่งมีชีวิตที่สามารถแปลงรูปเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดได้ซึ่งตัวนี้แปลงร่างเป็นดีมิไกด์นะคะ A demiguise ซึ่งเป็นสัตว์ที่มองเห็นอนาคตและมิสเตอร์มูนมีประสบการณ์แย่ๆเกี่ยวกับเดมิไกด์สมัยที่เขายังอยู่ที่เกาหลีโดยบล็อกการ์ดนี้แปลงร่างเป็นเดมิไกด์และถือดวงจันทร์ล้อกับชื่อของเขานะคะเขาต้องการให้เราช่วยกำจัดรูปปั้นและเขารู้ว่ามีรูปปั้น2 อันอยู่ใน Faculty Tower หรือหอคอยของอาจารย์นะคะมิสเตอร์มูนบอกให้เราใช้คาถาพังตัวและเขาจะสอนคาถาสะเดาะกรให้นะคะโดยรูปปั้นจะอยู่ในห้องน้ำของ Prefect และห้องพยาบาลสำหรับการสะเดาะกรเราจะต้องหมุนปุ่ม L3 และ R3 ไปตามช่องจนกว่าคอนจะสั่นพอกรสีแดงและสีเขียวสั่นแล้วเราก็จะสามารถเปิดประตูได้นะคะไหนๆเข้ามาในส่วนนี้ได้แล้วเราก็จะเปิดห้องนอนอาจารย์ของทุกคนกันเลยดีกว่าชั้น 2จะมีพีเฟกเฝ้าอยู่แต่เขายืนหันหลังเราก็แอบเข้าห้องได้ตามปกตินะคะแต่เราออกไม่ได้เพราะเขาเดินมาขวางประตูเฉยเลยเราโดนจับได้ก็ต้องเล่นใหม่นะคะรอบนี้เราก็ล่อพีเฟกไปทางอื่นและแอบขึ้นบันไดมาแต่ตอนนี้เจอทั้งศาสตราจารย์วิสลีย์ทั้งชาร์ปเลยนะคะเราพยายามยิงล่อแล้วแต่โดนชาร์ปจับได้แบบงงๆเริ่มใหม่กันอีกรอบวิสลีย์กับชาร์ปหายไปแล้วนะคะเราว่าเกมค่อนข้างใจดีพอสมควรเลยเพราะเราจะโดนจับอีกครั้งที่ห้องน้ำพีเฟกพอเล่นอีกรอบจำนวนนักเรียนก็จะลดลงนะคะดูเหมือนว่าหอคอยนี้จะเชื่อมกับหอนาฬิกาแต่มีคนเดินยัวเย็บไปหมดเราเลยถอยออกมาก่อนสุดท้ายเราจะมาถึงห้องพยาบาลซึ่งมีเฮกการ์ดกับกาลิกอยู่นะคะแน่นอนว่าเราโดนจับได้อีกรอบเล่นรอบใหม่ก็แทบไม่เหลือใครแล้วค่ะตอนนี้กลับมาหามิสเตอร์มูนเขาขอให้เราหาเพิ่มเพื่อสืบว่าใครอยู่เบื้องหลังตอนแรกเขาคิดว่าเป็นพีฟแต่ถ้าอย่างนั้นก็ไม่สามารถอธิบายรูปปั้นในฮอกสมีธได้โดยเขาบอกว่าถ้าเราหารูปปั้นให้มากพอเขาจะสอนคาถาสะเดาะกรที่เลเวลสูงกว่านี้ให้ในตอนนี้เราจะได้จดหมายจากเซโรนาที่ต้องการความช่วยเหลือจดหมายจากเซบาสเตียนซึ่งขอให้เราไปเยี่ยมแอนที่เฟลครอฟตามที่เคยสัญญากันไว้จดหมายจากวิสลีย์ให้ไปหาดีที่ห้องต้องประสบเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องและจดหมายจากแอดเดเลดที่กังวลเพราะติดต่อลุงไม่ได้หากเข้าไปดูในหน้าเควสแล้วเควสของเซบาสเตียนกับดีคือเมนเควสส่วนที่เหลือจะเป็นไซด์เควสนะคะนอกจากนี้เรายังมีไซด์เควสของแกเรตวิสลีย์ที่ให้เราไปขโมยส่วนผสมจากฮันนี่ดูซึ่งเขากำลังทำเครื่องดื่มซิมิตใหม่ซึ่งเรารับเควสมาก่อนหน้านี้ดังนั้นเวลาเดินไปเดินมาแล้วเห็นคนคุยด้วยได้ก็อย่าลืมกดเข้าไปรับเควสพิเศษกันด้วยนะคะ
เนื่องจากเควสของดิกจะสอนให้เราจับสัตว์วิเศษดังนั้นเราจะทำอันนี้ก่อนนะคะตอนเรามาหาดีที่ห้องต้องประสงค์เขาจะบอกว่าเขาเจอกระเป๋านี้ในห้องที่เราต้องใช้สำหรับการเรียนนะคะซึ่งกระเป๋านี้ดิกเรียกว่าแนปแซกและใช้ในการจัดเก็บและขนย้ายสัตว์วิเศษเราชอบไอเดียนี้เพราะศาสตราจารย์ฮาวินบอกให้เราศึกษาเพิ่มเติมเมื่อมีเวลาว่าง that I should study as many beasts as I can on my own time. และสัตว์น่าจะปลอดภัยจากนักลักลอบล่าสัตว์มากกว่าถ้ามาอยู่กับเรา So perhaps the beasts will be safer with us than out there on their own. ตอนนี้ดิกจะพาเรามาที่แรกระหว่างทางเขาจะเล่าว่าเขาเคยรับใช้นักลักฆ่าสัตว์และเขาเกลียดมากที่คนพวกนั้นทำลายสัตว์เมื่อมาถึงที่อยู่ของพับสกีนดิกจะสอนให้เราใช้แนปแซกโดยเราจะต้องติดตั้งกระเป๋าในช่องอาคมเดินเข้าไปใกล้ๆสัตว์แล้วใช้กระเป๋าเพื่อจับสัตว์โดยเราจะต้องกดปุ่มสี่เหลี่ยมให้ทันตอนโผล่ขึ้นมานะคะต่อมาเราก็จะไปจับจ็อบเบอร์น้องก่อนจะไปจับเราสามารถพูดคุยเพิ่มเติมกับดิกได้ว่าเจ้านายเก่าของเขาใจร้ายและเห็นสัตว์เป็นแค่แหล่งทำเงินกับแหล่งเก็บวัตถุดิบเท่านั้นในการจับจ็อบเบอร์น้องซึ่งบินได้นั้นเราต้องใช้เลวิโอโซเพื่อทำให้สัตว์ช้าลงก่อนจับเข้ากระเป๋านะคะจากนั้นเราจะไปจับมูลครับซึ่งจะปรากฏตัวเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้นระหว่างรอเราสามารถถามดิกว่าเขามาอยู่ที่ฮอกวอตส์ได้อย่างไรเขาเล่าว่าเจ้านายเก่าไม่มีครอบครัวพอเขาตายเอลฟ์ประจำบ้านทุกตัวก็ถูกย้ายไปที่ใหม่โดยกระทรวงเวทมนต์โชคดีที่ดีถูกย้ายมาที่ฮอกวอตส์เพื่อนของเขาหลายคนไม่โชคดีมากนักตอนนี้เราก็สามารถเว้นเวลาเป็นกลางคืนได้แล้วก็ไปจับมูลคาฟเลยนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ไปหาดีที่ห้องต้องประสงค์ดีขอให้เรานึกถึงสถานที่สำหรับสัตว์ที่เราจับมาห้องก็จะแปรโฉมและสร้างวิบาเรียมหรือพื้นที่จำลองธรรมชาติขึ้นมาเราสามารถใส่สัตว์ในนี้ได้12ตัว4สายพันธุ์ละ3ตัวเท่านั้นนะคะหากที่เต็มแล้วเราก็สามารถนำสัตว์ไปให้มาดามเพ็กที่ร้านรูทแอนด์เพ็กเพราะเธอจะช่วยหาบ้านให้สัตว์พิเศษดิกยังบอกว่าถ้าเราแปรงขนและให้อาหารเราก็สามารถเก็บวัตถุดิบเวทมนต์จากสัตว์ต่างๆได้เช่นขนของพับสกีนนะคะพอเราเก็บวัตถุดิบแล้วดิกจะให้เราเสก Enchantment Room หรือเครื่องทอผ้าต้องมนต์ซึ่งเราสามารถทอวัตถุดิบใส่เสื้อผ้าเพื่อเพิ่มสแตทได้นะคะเมื่อเข้าไปที่เครื่องทอผ้าเราก็สามารถเลือกเสื้อผ้าที่ต้องการจากนั้นก็กด3เหลี่ยมเพื่อเพิ่มเทรดและคุณสมบัติพิเศษซึ่งเราสามารถเก็บได้จากเควสหรือทีมในแคมป์ศัตรูเป็นต้นนะคะอย่างอันนี้เราเลือกทอเทรดเพิ่มความเสียหายเมื่อปาของด้วยเวทมนต์โบราณนะคะส่วนปุ่มสี่เหลี่ยมจะอัปเกรดเสื้อผ้านะคะหากเสื้อผ้ามีค่าการโจมตีเราก็จะอัปเกรดเพิ่มค่าการป้องกันถ้ามีค่าการป้องกันก็จะอัปเกรดค่าโจมตีนะคะเมนเควสของเซบาสเตียนเราว่าจริงจังแน่นอนดังนั้นเราจะมาทำไซเควสที่น่าสนใจกันก่อนปกติแล้วเราทำไซเควสทุกอันแต่ไม่ได้ลงในวิดีโอนะคะแต่เควสพวกนี้เราว่าน่าสนใจดีเราจะพูดถึงนิดหน่อยเริ่มต้นจากเควสขโมยของที่ฮันนี่ดุกเราต้องหารูปปั้นตามคำบอกของแกและก็เข้าไปในทางเดินลับใต้ดินเควสนี้ไม่มีอะไรมากเน้นซ่อมของเป็นหลักเดินมาเรื่อยๆจนเราโผล่มาที่ร้านฮันนี่ดุกและขโมยของที่เกเรตอยากได้นะคะ I have the dried billywig stings. ไหนๆก็อยู่ในฮอกสมิธแล้วเราก็จะรับเควสของไซโรนาด้วยเลยเขาอยากให้เราไปช่วยโดโรธีสปรอตโชเพื่อนของเธอที่อาศัยอยู่ใน Upper Hawksfield ซึ่งเรารู้จักเธอเพราะเธอคือคนที่คุยกับเราเรื่องแคลร์ก่อนหน้านี้นะคะไซโรนาเล่าว่าสามีของเธอเป็นเพื่อนของพ่อไซโรนาและเธออาศัยอยู่กับพวกเขาตอนหน้าร้อนสมัยเป็นนักเรียนและทำงานพาร์ทไทม์ที่แลนด์ไม่กว่า3 อันหลังจากสามีของเธอตายไซโรนามีโอกาสไปเยี่ยมเธอไม่กี่ครั้งเพราะร้านยุ่งมากเธอเลยฝากเราไปเยี่ยมโดโรธีเพราะเธออาจจะอยากได้คนช่วยไปเก็บวัตถุดิบสำหรับทำน้ำยาบิกเกิลเวลรวมทั้งไปเอาของจดหมายคืนมาให้เธอด้วยพอเราไปหาโดโรธีเธอดีใจที่เซโรนาส่งเรามาและเธออยากให้เราช่วยหาวัตถุดิบแต่เราสามารถเลือกได้ว่าเรามีอยู่แล้วนะคะก็เลยให้เธอไปเลย
ส่วนของจดหมายนะตัวที่บอกว่าสามีของเธอตั้งใจจะเอาไปให้โซลาน่าแต่เขาเกิดป่วยขณะเดินทางไปเก็บวัตถุดิบระหว่างทางที่ไปหาเธอเขากลับมาถึงบ้านและทำของตกในถ้ำนะคะเควสนี้เราก็เข้าถ้ำเก็บของไปเรื่อยๆส่วนที่ยากที่สุดก็คือการต่อสู้กับโทรภูเขานะคะ เมื่อสู้จบแล้วเราก็จะสามารถเก็บจดหมาย5ฉบับซึ่งเป็นจดหมายจากเพื่อนๆซึ่งหนึ่งในนั้นคือศาสตราจารย์กาลินอกจากนี้ก็จะมีจดหมายจากเซโรนาถึงเนโรทีด้วยเมื่อเราเก็บจดหมายและกล่องเราก็สามารถเอาไปคืนเซโรนาและจะปลดล็อกของตกแต่งใหม่นะคะอีกไซด์เควสหนึ่งที่เราควรทำก็คือการช่วยตามหาลุงของแอดเดเลนพอเรามาถึงจุดที่เราต้องทำเควสกอบลินเทียบเลยนะคะพอเราสู้จบแล้วเราจะได้แผนที่ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดใช้ผงฟลูศัตรูเยอะมากจริงๆเราเลยตัดสินใจบินหนีไปตั้งหลักและซื้อยาก่อนกลับมาคราวนี้เราก็ค่อยๆลุยไปเรื่อยๆจนสามารถเข้าไปในซากปราสาทได้แน่นอนว่าข้างในก็กอบลินเทียบนะคะสำรวจไปเรื่อยๆเราจะเจอกับโรแลนด์ลุงของแอดเดเลดแต่เราจะช่วยเขาไม่ได้และต้องหาไม้กายสิทธิ์ของเขาเพื่อมาเปิดประตูมาถึงห้องสุดท้ายเราต้องยิงไฟใส่เครื่องจักรไอ้น้ำที่ชั้น2เพื่อเปิดประตูและต้องสู้กับกอบลินเยอะพอสมควรเมื่อจบแล้วเราก็สามารถเอาไม้กายสิทธิ์ไปให้โรแลนด์ได้นะคะเมื่อเขาออกมาได้เขาจะบอกว่าเขาไม่สามารถทำตามคำขอของแลนด์ล็อกได้เขาจึงถูกจับขังไว้ที่นี่และเขาอยู่ที่นี่นานมากจนกอบลินลืมไปแล้วว่ามีเขาได้ซ้ำเขาจึงได้ยินกอบลินคุยกันเมื่อเราถามเขาว่าได้ยินอะไรบ้างเขาจะบอกว่าสาเหตุเรื่องแรกที่แลนด์ล็อกเก็ตพ่อมดแม่มดก็เพราะว่าเมื่อเขายังเด็กเขาแอบไปดูมังกรที่มีคนจับไว้ถึงแม้จะมีกฎหมายห้ามแล้วก็ตามหลังจากรวบรวมความกล้าไปคุยกับพ่อมดที่ดูแลว่าเขาอยากร่วมทำงานด้วยจังหวะนั้นพ่อมดทำไม้กายสิทธิ์ตกเขาจึงเก็บขึ้นมาพ่อมดเห็นกอบลินถือไม้กายสิทธิ์ก็โกรธมากและทำลายแลนด์ล็อกปานตายหลังจากนั้นเขาจึงมองว่าพ่อมดแม่มดทุกคนโหดเหี้ยมทั้งนั้นก่อนจบกันในวันนี้เราไปจับสัตว์วิเศษมานิดหน่อยเพื่อเอามาเลี้ยงรวมทั้งเอาของประดับทั้งหมดที่ปลดล็อกมาตกแต่งห้องต้องผสมเพิ่มกันนะคะวิดีโอตอนหน้าเราจะไปทำเมนเควสสุดท้ายของช่วงนี้ก็คือการไปหาเซบาสเตียนและแอนที่เฟลครอฟกันนะคะขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะขอบคุณค่ะ